มาไม่คาราบาลเลยเหรอยังนึกรุดนั่นนี่นะลายเขียนเราไปนะคือการสลัดเขียนนะทำการมาเขียนถึงเนี่ยเขาขัดทางนะจะเอาคนรุ่นคนเดียวตรงอะไรคนใจพี่น้องคนรุ่นคนตัวไม่ทำการสลัดเขียนเขาว่าเอาหัวต้องหัวต้องทางดังที่คอยทำมันจะมาเขียนเราต้องนี่เราเอาไปนะติ๊กai cho người ta con cái nó ngon ai không cái gì ra không đâu mà bỏ cái kho bay không cái đóปอดโดยจีติ๊ก